สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของถั่วเหลืองนะครับถั่วเหลืองเนี่ยมันมีสารที่อยู่ข้างในเรียกว่าไฟโตเอสโตรเจนซึ่งหลายคนอาจจะเคยได้ยินนะครับแล้วหลายคนก็มีคำถามในใจเต็มไปหมดเลยนะครับทั้งในกรณีผู้หญิงและผู้ชายผู้หญิงเนี่ยก็จะถามว่าไอตัวสารตัวนี้เนี่ยถ้าเราทานเข้าไปมันจะไปทำให้เราเกิดโรคมะเร็งเต้านมหรือมะเร็งมดลูกหรือเปล่าเพราะว่าไอ้มะเร็ง2 อย่างนี้เนี่ยนะครับมันเป็นมะเร็งที่ตอบสนองต่อการได้ฮอร์โมนเอสโตรเจนเข้าไปในร่างกายส่วนถ้าเป็นผู้ชายก็กังวลอีกนะครับว่าเอสโตรเจนเนี่ยมันเป็นฮอร์โมนเพศหญิงนี่ถ้าเรารับประทานสารไฟโตเอสโตรเจนซึ่งมันมาจากถั่วเหลืองมันจะไปทำให้ฮอร์โมนเพศชายของเราลดลงหรือเปล่าจะไปทำให้เราเสื่อมสมรรถภาพทางเพศอย่างนี้หรือเปล่านะครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาไขข้อข้องใจของหลายๆคนเนี่ยเรื่องนี้ให้ฟังกันเลยนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนียวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับขอเริ่มต้นด้วยอย่างนี้ก่อนนะครับถั่วเหลืองแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่มาจากถั่วเหลืองเช่นเต้าหู้น้ำเต้าหู้นะครับหรือโปรตีนที่เป็นซอยโปรตีนนะครับโปรตีนจากถั่วเหลืองที่บางคนอาจจะกินเสริมเพราะว่าต้องการที่จะออกกำลังกายนะฮะต้องการสร้างกล้ามเนื้อแต่ว่าไม่ต้องการกินโปรตีนที่เป็นโปรตีนจากสัตว์หรือเวย์โปรตีนนะฮะพวกนี้คือแหล่งที่มาของซอยโปรตีนนะครับทีนี้ในถั่วเหลืองเนี่ยมันมีสารที่เราเรียกว่าไฟโตเอสโตรเจนซึ่งมีความหมายว่าเป็นเอสโตรเจนที่คล้ายกับเอสโตรเจนของมนุษย์แต่ว่ามันมาจากพืชนะครับสารเนี่ยมันเป็นกลุ่มนะครับไม่ใช่เป็นสารตัวใดตัวหนึ่งตัวหลักๆที่เป็นไฟโตเอสโตรเจนในถั่วเหลืองก็คือสารที่เป็นกลุ่มที่เรียกว่าไอโซฟลาโวนส์นะครับไอโซฟลาโวนก็ไม่ใช่เป็นสารตัวเดียวอีกเหมือนกันนะครับมันมีสารหลายๆตัวเช่นเจนิสไตน์กับเดทไซน์นะครับ2ตัวนี้เป็นตัวหลักที่อยู่ในถั่วเหลืองนะครับสารเหล่านี้เนี่ยมันมีข้อดียังไงมันออกฤทธิ์ยังไงในร่างกายก็ต้องขอพูดไปถึงคุณสมบัติอย่างหนึ่งของไฟโตเอสโตรเจนที่มาจากถั่วเหลืองนั่นก็คือไอโซฟลาโวนคุณสมบัตินี้คือคุณสมบัติที่เรียกว่า SERMs นะครับ SERM Selective Estrogen Receptor Modifiers นะครับหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าสารไฟโตเอสโตรเจนจากถั่วเหลืองนั้นมีฤทธิ์คล้ายเอสโตรเจนในบางอวัยวะยกตัวอย่างเช่นระบบหลอดเลือดระบบหัวใจระบบกระดูกนะครับซึ่งมันเป็นประโยชน์นะทำให้เราสามารถที่จะลดคอเลสเตอรอลได้นะครับลดความดันโลหิตได้แล้วก็ส่งเสริมทำให้กระดูกของเรามีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นซึ่งเราจะใช้ยาบางตัวที่มีฤทธิ์แบบนี้เนี่ยในการรักษาโรคกระดูกพรุนในผู้หญิงที่หมดประจำเดือนด้วยนะครับและแน่นอนเนื่องจากว่ามันเป็นเอสโตรเจนเนี่ยในผู้หญิงที่หมดประจำเดือนถูกไหมครับก็จะมีอาการวัยทองนะบางคนอาจจะเคยเป็นนะครับมีอาการหงุดหงิดนะครับเดี๋ยวร้อนวูบวาบเดี๋ยวเหงื่อออกกลางคืนนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าเราได้สารไฟโตเอสโตรเจนจากถั่วเหลืองไปมันจะสามารถที่จะไปช่วยทำให้ศูนย์ควบคุมอุณหภูมิในร่างกายของเราในสมองเนี่ยนะครับมันทำงานปกติมากขึ้นก็จะสามารถลดอาการวัยทองได้นะนี่คือฤทธิ์ที่เหมือนกับเอสโตรเจนในร่างกายเราแต่อย่างไรก็ตามมันจะมีฤทธิ์อีกอย่างหนึ่งนะครับของ SERMs นะครับ Selective Estrogen Receptor Modifier ที่แตกต่างกันไปคือมันไปยับยั้งหรือไปหยุดยั้งการทำงานของเอสโตรเจนในอวัยวะต่างๆนะครับอวัยวะหลักๆที่สำคัญก็คือเต้านมแล้วก็เยื่อบุโพรงมดลูกครับหมายความว่าอะไรล่ะหมายความว่าแทนที่มันจะทำงานเป็นปัญหาคือบางคนคิดว่าเอสโตรเจนเข้าไปในเต้านมเยอะๆทำให้เราเป็นมะเร็งเต้านมนะฮะเอสโตรเจนเข้าไปในเยื่อบุโพรงมดลูกทำให้เราเป็นมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกแต่ไม่ใช่กับถั่วเหลืองครับไฟโตเอสโตรเจนเข้าไป2ที่นั้นเนี่ยไปต่อต้านการเกิดมะเร็งเต้านมแล้วก็ไปต่อต้านการเกิดมะเร็งเยื่อบุมดลูกด้วยตรงนี้นี่มันมีหลักฐานที่ยืนยันมาแล้วนะครับผมก็จะแปะลิงก์หลักฐานเหล่านี้ให้ท่านสามารถไปอ่านได้ด้วยตัวเองนะครับแต่มันจะสามารถอธิบายกลไกเนี่ยด้วยฤทธิ์ของ SERMs นั่นเองนะครับ SERM ตัวนี้นั่นเองนะฮะอันนี้เป็นฤทธิ์
ที่เราต้องเข้าใจนะครับดังนั้นในกรณีของผู้หญิงเนี่ยท่านสบายใจได้ท่านสามารถที่จะดื่มนมถั่วเหลืองหรือผลิตภัณฑ์ที่มาจากถั่วเหลืองทั้งน้ำเต้าหู้หรือเต้าหู้ต่างๆได้อย่างที่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วมันก็มีประโยชน์ในแง่ของกระดูกนะครับในแง่ของไขมันความดันโลหิตแล้วก็อาการที่เกิดจากการหมดประจำเดือนหรือวัยทองด้วยนะครับทีนี้ขอเปลี่ยนมาในทางผู้ชายบ้างในผู้ชายเนี่ยเรามีเอสโตรเจนไหมก็ต้องบอกว่ามีครับเอสโตรเจนของผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมาจากการที่เราเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนเพศชายไปเป็นฮอร์โมนเพศหญิงด้วยไขมันในร่างกายนะครับด้วยไขมันในร่างกายนะดังนั้นผู้ชายคนไหนที่อ้วนเยอะๆเนี่ยก็จะมีฮอร์โมนเพศหญิงค่อนข้างที่จะเยอะตามไปด้วยทีนี้ก็มีคนกังวลว่าฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยมันจะไปทำให้เรามีหน้าอกไหมทำให้กล้ามเนื้อของเรามันรีบฝ่อลงไหมนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในทางทฤษฎีมันดูเหมือนจะจริงนะแต่อะไรรู้ไหมครับมันมีการเอาวิจัยตัวหนึ่งนะครับวิจัยตัวนี้เนี่ยเขาทำ Meta Analysis ก็คือเอางานวิจัยทั้งหมด38งานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการใช้ไฟโตเอสโตรเจนในผู้ชายมาดูเลยว่ามันมีระดับฮอร์โมนเพศชายที่มันต่ำลงไหมปรากฏว่าไม่มีปัญหาเลยครับไม่มีปัญหาเลยแม้แต่น้อยคือฮอร์โมนเพศชายยังอยู่เหมือนปกติไม่ได้เกิดเรื่องปัญหาอะไรขึ้นมาแต่อย่างใดเลยนะครับบางคนกังวลว่ามันจะมีปัญหากับต่อมลูกหมากอะไรไหมปรากฏว่าไม่มีครับไม่มีปัญหาเรื่องของอะไรเลยทั้งฮอร์โมนก็ไม่เจอปัญหาเรื่องมะเร็งก็ไม่เป็นปัญหาต่อมลูกหมากก็ไม่เจอปัญหาดังนั้นก็สรุปได้ว่าไม่มีความที่เราต้องกังวลแต่อย่างใดท่านไหนก็แล้วแต่ซึ่งรับประทานผลิตภัณฑ์ที่มันมาจากถั่วเหลืองทั้งนมถั่วเหลืองนะครับหรือโปรตีนจากนมถั่วเหลืองจากถั่วเหลืองเองนะฮะหรือเราจะไปรับประทานตัวถั่วเหลืองเองโดยตรงนะครับเต้าหู้น้ำเต้าหู้ไม่ได้มีปัญหาทีนี้คำถามก็มีอยู่ว่าแล้วปริมาณเท่าไหร่มันถึงจะได้ประโยชน์แล้วมันมีปริมาณอะไรไหมที่มันมากเกินไปจนกระทั่งเกิดโทษเพราะว่าอย่าลืมนะครับเราต้องอยู่บนทางสายกลางน้อยไปก็ไม่ดีมากไปก็มีปัญหาเหมือนกันนะฮะต้องบอกอย่างนี้ครับรายงานหลายรายงานที่ผมไปตามอ่านมาเนี่ยนะฮะมันจะได้ปริมาณสารไอโซฟลาโวนของตัวถั่วเหลืองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30-50 มิลลิกรัมต่อวันซึ่งอันนี้ก็คือเทียบได้กับการที่เราดื่มนมถั่วเหลืองสักประมาณ 2-3 แก้วนะฮะ 2-3 แก้วปกตินะครับแก้วเท่านี้นะฮะไม่ใช่แก้วขนาดนี้นะอันนั้นก็นั่นเรียกว่าเหยือกแล้วนะครับเรากินแก้วขนาดปกติ 2-3 แก้วต่อวันเพราะว่านี่แหละไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นแล้วจะได้ประโยชน์ด้วยซ้ำไปนะครับโดยมันจะมีขนาดของไอโซฟลาโวนอยู่ประมาณสัก 30-50 มิลลิกรัมต่อวันอันนี้คือกรณีกินปกตินะแต่ว่าบางทีมันก็อาจจะมากกว่าปกติได้เช่นอาจจะถึง120 มิลลิกรัมต่อวันก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะถ้าเรากินโปรตีนขนาดนี้เข้าไปจากถั่วเหลืองนะฮะได้ไฟโตเอสโตรเจนเข้าไปอันนี้ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรส่วนคนที่กินเป็นโปรตีนผงนะโปรตีนผงที่มาจากถั่วเหลืองหรือถั่วอื่นที่ผสมกันเนี่ยอันนี้ก็ไม่มีปัญหาเหมือนกันนะครับตราบใดก็ตามที่ไอโซฟลาโวนของเขาที่ได้ไปเนี่ยมันไม่ได้สูงจนเกินไปนะครับคำถามก็คือแล้วไอโซฟลาโวนแค่ไหนคือสูงต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในรายงานต่างๆเนี่ยมันมีการทดลองหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับอย่างไหนบ้างอันแรกเราเจอว่ามันมีการทดลองอันหนึ่งที่เอาผู้หญิงมากินแล้วมันเป็นเคสรีพอร์ตก็คือเป็นคนนั้นเป็นอยู่คนเดียวคือเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้น้ำหนักประมาณสัก80 กิโลกรัมนะครับกินตัวเนี่ยไอโซฟลาโวนนะฮะเข้าไปอยู่ที่400 มิลลิกรัมต่อวันปรากฏว่ากินไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยมีความดันโลหิตที่สูงมากเลยในร่างกายนะครับอันนี้คือ400 มิลลิกรัมนะแล้วก็เป็นเคสเดียวด้วยดังนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่เราจะต้องระวังไว้แต่มันแน่นอนว่าไม่มีใครที่กินไปถึงขนาด400 มิลลิกรัมได้ท่านจะต้องกินนมถั่วเหลืองเข้าไปแบบเป็นลิตรต่อวันนะฮะนั้นน่าจะมีปัญหาได้นะครับทีนี้ถามว่าทำไมมันถึงเกิดแบบนั้นขึ้นมาก็ต้องบอกว่าตัวสารไอโซฟลาโวนเนี่ยนะครับมันมีฤทธิ์อันหนึ่งนะฮะที่ไปยับยั้งเอนไซม์ตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าโมโนแอมีนออกซิเดสมันจะทำให้เรามีความดันโลหิตสูงได้นะนี่เป็นกลไกอันหนึ่งซึ่งอาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้ถ้าคนนั้นมีความไวต่อสารตัวนี้มากจริงๆ
แล้วก็กินในปริมาณที่ขนาดสูงนะครับซึ่งโดยทั่วไปถ้าเป็นถั่วเหลืองหรือจากโปรตีนหรือจากนมถั่วเหลืองจากเต้าหู้อันนี้ไม่มีปัญหาท่านไม่มีทางได้กินไปได้เยอะขนาดนั้นนะครับอันนี้ก็ทำให้เราสบายใจได้บ้างนะครับเราไม่มีทางกินเข้าไปได้400มิลลิกรัมแต่มีข้อยกเว้นครับอะไรรู้ไหมอาหารเสริมครับเพราะว่ามันมีอาหารเสริมไอโซฟลาโวนขายแบบเป็นเม็ดเลยเป็นเม็ดเป็นแคปซูลไอโซฟลาโวนดังนั้นเนี่ยท่านต้องไปดูให้ดีนะครับว่าปริมาณที่มันอยู่ในนั้นเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับเท่าที่ผมไปเซิร์ชดูเนี่ยนะครับมันมีตั้งแต่ปริมาณขนาด50มิลลิกรัม60มิลลิกรัม150มิลลิกรัมซึ่งพวกนี้ถ้าท่านทานวันละ1เม็ดแคปซูลเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับมันยังไม่ถึง400ไม่มีปัญหาอะไรนะถูกไหมฮะต้องไปดูที่ฉลากของแต่ละยี่ห้อนะเพราะว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันจะมีการเขียนบอกโอสารสกัดจากถั่วเหลืองเท่านี้อาจจะเป็น 1,500 มิลลิกรัมแต่เราไม่ดูกันที่ปริมาณของถั่วเหลืองเราดูกันที่ปริมาณของไอโซฟลาโวนครับ 1,500 มิลลิกรัมของแคปซูลหนึ่งอาจจะมีไอโซฟลาโวนอยู่แค่150มิลลิกรัมก็ได้ดังนั้นต้องดูตรงนี้นะครับที่ฉลากเวลาที่เราจะไปซื้ออาหารเสริมเหล่านี้มากินเพราะว่าบางคนบอกว่าผู้หญิงกินก็ดีสิจะได้ช่วยเรื่องของความดันโลหิตช่วยเรื่องของไขมันช่วยเรื่องของกระดูกให้มันแข็งแรงแล้วก็ลดอาการที่เกิดจากการวัยทองได้นะฮะก็เลยอยากจะไปซื้อมากินเพราะว่าตัวเองเนี่ยกินถั่วเหลืองไม่ค่อยเพียงพออยู่แล้วนะวันหนึ่งเนี่ยถ้าจะไปหาน้ำเต้าหู้มากินผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองมันดูลำบากยากเย็นเหลือเกินงั้นกินไอ้นี่เป็นเม็ดได้ไหมนะครับคำตอบของผมก็คือโอเคมันอาจจะทำได้ครับแต่อย่างที่บอกคือเวลาที่เราเลือกอาหารเสริมสักยี่ห้อหนึ่งเนี่ยคุณจะต้องไปดูเองนะครับว่ามีหน่วยงานอิสระมาตรวจสอบไหมตรวจสอบอะไรก็คือต้องตรวจสอบว่าใน1เม็ดแคปซูลเนี่ยมีสารที่เขาบอกปริมาณเท่านั้นจริงๆไหมอย่างเช่นบอกว่ามีไอโซฟลาโวนอยู่100มิลลิกรัมมันมี100จริงหรือเปล่ามันมีอย่างอื่นปนมาไหมมีอะไรเจือปนมาหรือเปล่าถ้าไม่มีหน่วยงานอะไรมาตรวจสอบอันนี้ก็ไม่น่าเชื่อถือถูกไหมครับหรืออีกอย่างหนึ่งที่ต้องดูก็คือแล้วหน่วยงานที่มาตรวจสอบเนี่ยเขาคือใครมีตัวตนจริงไหมตรวจสอบล็อตที่เท่าไหร่แบตช์ที่เท่าไหร่อันนี้ก็มีความสำคัญอีกอย่างเช่นกันนะครับดังนั้นเราต้องมีความกระตือรือร้นในการไปดูของพวกนี้นิดหนึ่งนะครับโดยสรุปแล้วนะครับถั่วเหลืองโปรตีนจากถั่วเหลืองต่างๆนะครับมีสารไฟโตเอสโตรเจนซึ่งจะให้ประโยชน์กับร่างกายนะฮะหลายๆอย่างแล้วมันก็ไม่ได้มีผลเสียนะแต่อย่างใดตราบใดก็ตามที่เรากินปริมาณไม่ได้มากจนเกินไปถ้าท่านไหนที่อยากจะไปหาอาหารเสริมฟลาโวนไอโซฟลาโวนมาใช้นะครับหรือไฟโตเอสโตรเจนเนี่ยนะฮะก็ดูฉลากให้ดีๆนะครับอย่าไปกินเยอะเกินกว่าที่เขากำหนดไว้แล้วกันนะครับโอเควันนี้ก็เท่านี้นะครับใครมีอะไรสอบถามก็สอบถามมาได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ